สวัสดีครับผมสุวัสดิ์คือเป็นนะครับวันนี้มาร้องเอฟเฟกต์นะครับจากค่าย NR นะครับชื่อเล่นลูกี้ไดนะครับเป็นซิกเนเจอร์ของมือกีตาร์นะครับวงกรีนเดย์นะครับอ่าอุปกรณ์ที่ใช้มีนะครับกีตาร์สยามคัสตอมนะครับสแตทนะครับแล้วก็เสียบเอฟเฟกต์ตัวที่เข้าตัว DI Two Note นะครับแคป M นะครับแล้วก็ไปที่ซาวการ์ดเลยนะครับเริ่มที่เสียงคลีนก่อนเสียงคลีนพิกอัพตัวโพซิชันบิดกับกลางนะครับเดี๋ยวเปิดโอเวอร์ไดร์ตามที่เลยนะครับเบสเสียงนี่ก็คือการมิกเสียงนะครับมิกเสียงคลีนกีตาร์เปล่าๆกับเอฟเฟกต์นะครับตรงนี้ลองปรับที่100%ก่อนนะครับเสียงแตกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเพิ่มเกณฑ์สุดเลยนะครับปิกอัพใช้ตัวปิดนะครับผมซาวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่าจะมีปุ่มสคูปนะครับก็กดไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นการสคูปเนี่ยเสียงกลางลงนะครับเหมาะกับการใช้ power chord นะครับเดี๋ยวผมลองปรับเกณฑ์ประมาณเท่านี้นะครับมันบ่ายสองนะครับโทนไม่กลางนะครับเอาขึ้นกลางนะครับเบสเสียงนี่มิกเสียงโอเวอร์ไดไว้ที่100%นะครับลองฟังกันดูสกูปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกดสกูปออกนี่ก็จะกลางจะมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับมาลองเล่นปุ่มมิกเสียงดูเบรสเสียงนะครับลองปรับไว้ตรงกลางครับตรงนี้ถ้าปรับไว้กลางเนี่ยเสียงกีตาร์ของเราเปล่าๆนะครับเสียงกีตาร์คลีนเนี่ยก็จะผสมไป 50% นะครับแล้วก็เป็นเสียงจากเอฟเฟกต์ 50% นะครับลองฟังเสียงกันดูนะครับ อ
ว่า เวลาเราเม็ดเสียงให้เสียงกีตาร์เข้าไปประมาณ 75%นะครับจะได้เสียงค่อนข้างจะคล้ำนะครับเสียงประมาณคล้ำถึงจะเปิดเกณฑ์ไปเยอะนะครับแต่ก็จะได้เนื้อเสียงกีตาร์ที่เพียวๆเข้ามาแล้วก็เป็นเสียงโอเวอร์ไดร์นะครับรองอยู่ตรงพื้นหลังนะครับเหมาะกับการเล่นที่ทึ่มประมาณเกาไปด้วยประมาณพวกล็อกเก่าๆนิดนึงไม่จมนะครับซาวค่อนข้างที่จะดีมากๆเดี๋ยวลองกดถูกดูก็ออปชันตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเนื้อเสียงกีตาร์ตัวเองที่คิดว่าเนื้อเสียงกีตาร์ตัวเองค่อนข้างที่จะดีแล้วต้องการคาแรคเตอร์ของกีตาร์ตัวเองยังคงไว้อยู่นะครับ100%อะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับตรงนี้นะครับก็มีขายทันทีเลยนะครับสนใจก็ทักกันมาได้นะครับวันนี้ผมก็ลองเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ